กลางนครเมกกะเมืองศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของโลกมุสลิมบ่ายวันศุกร์ที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาพอละหมาดเสร็จปุ๊บผู้นำ3ประเทศเดินเข้าห้องเดียวกันแล้วเซ็นชื่อลงบนกระดาษที่มีใจความหลักอยู่บรรทัดเดียวคือถ้าใครยิงเราคนใดคนหนึ่งให้ถือว่ายิงเราทั้ง3คนซาอุดิอาระเบียตุรกีปากีสถานจับมือกันแบบที่ตะวันออกกลางไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ในห้องนั้นเนี่ยมันมีเก้าอี้ว่างอยู่ตัวหนึ่งครับเจ้าของเก้าอี้เดินออกไปเงียบๆก่อนวันเซ็นแถมยังมีซองเชิญอีกใบที่ถูกส่งไปยังบ้านเลขที่ที่ไม่มีใครคิดว่าจะส่งคือบ้านของศัตรูคู่อาฆาตของซาอุเองซองใบนั้นไปถึงจริงไหมแล้วคำตอบที่กลับมาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้คืออะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทั้งหมดเริ่มจากตรงนี้ก่อนทำไมอยู่ดีๆ3ประเทศนี้ถึงต้องมาผูกเข้าด้วยกันคำตอบมันย้อนกลับไปที่ความรู้สึกอย่างเดียวเลยคือความรู้สึกว่าพี่ใหญ่ไม่มาแล้วพี่ใหญ่ที่ว่าคืออเมริกานะฮะย้อนไปปีคริสต์ศักราช 2019 โรงแยกน้ำมันอับไกของบริษัทอารามโกในซาอุโดนถล่มจนกำลังผลิตหายไปกว่าครึ่งประเทศคิดเป็นราว 5% ของน้ำมันทั้งโลกริยาดกับวอชิงตันชี้นิ้วไปที่อิหร่านพร้อมกันคนทั้งโลกรอดูว่าอเมริกาจะเอายังไงปรากฏว่าประธานาธิบดีทรัมป์ตอบสั้นๆทำนองว่านั่นมันโจมตีซาอุไม่ได้โจมตีเรานี่แล้วก็ส่งทหารไปเสริม 3,000 นายจบไม่มีการตอบโต้ใดๆคุณผู้ชมลองคิดในมุมของเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานหรือที่คนเรียกกันติดปากว่า MBS ดูนะฮะคุณจ่ายค่าอาวุธให้อเมริกามาเป็น10 ปีพอบ้านคุณถูกเผาพี่ใหญ่บอกว่าไม่ใช่บ้านฉันมันเจ็บแบบเงียบๆครับแล้วเรื่องมาถึงจุดแตกหักจริงๆเมื่อวันที่ 9 กันยายนปีที่แล้วอิสราเอลส่งเครื่องบินไปถล่มกลางกรุงโดฮาประเทศกาตาร์เล็งทีมผู้นำฮามาสที่กำลังนั่งประชุมเรื่องข้อเสนอหยุดยิงที่อเมริกาเป็นคนเสนอเองเนี่ยแหละผู้นำฮามาสรอดแต่มีคนตาย6คนหนึ่งในนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของกาตาร์เองโอ้โหคุณผู้ชมครับกาตาร์เนี่ยเป็นที่ตั้งฐานทัพอเมริกันที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลางทหารอเมริกันอยู่ในประเทศนั้นเป็นหมื่นนายแล้วอิสราเอลบินเข้าไปถล่มกลางเมืองหลวงอเมริกาก็ยังไม่ทำอะไรวันนั้นแหละที่ผู้นำชาติอ่าวทุกคนคิดตรงกันว่าร่มที่เรากางอยู่มันรั่วเพราะเจ็บปุ๊บริยาดก็ขยับทันทีวันที่ 17 กันยายนปีเดียวกันที่พระราชวังอัญญามามะซาอุดิอาระเบียกับปากีสถานเซ็นข้อตกลงป้องกันร่วมกันแบบทวิภาคีไปก่อน1ฉบับข้อความก็ทำนองเดียวกันคือรุกรานประเทศหนึ่งเท่ากับรุกรานทั้ง2ประเทศส่วนที่เมกกะเมื่อต้นเดือนนี้คือการดึงตุรกีเข้ามาต่อยอดให้ครบ3ขาแล้ว3ขานี้มันลงตัวยังไงคือมันเหมือนหุ้นส่วนร้านที่แต่ละคนเอาของไม่เหมือนกันมาลงนะครับซาอุมีเงินมีน้ำมันแต่กองทัพต้องซื้ออาวุธคนอื่นเขาหมดตุรกีมีกองทัพใหญ่อันดับ2ของนาโตแล้วมีโรงงานโดรนที่ขายดีที่สุดในโลกตอนนี้ส่วนปากีสถานมีคนมีประสบการณ์รบจริงและมีของที่ชาติมุสลิมอื่นไม่มีเลยสักชาติของชิ้นนั้นแหละคือปมที่ผมจะเก็บไว้เล่าตอนหลังเพราะมันคือจุดที่ข้อตกลงฉบับนี้ทั้งแข็งที่สุดและอ่อนที่สุดในเวลาเดียวกันทีนี้เรามาดูรอยแตกในกระดาษแผ่นนี้กันก่อนหลังเซ็นได้วันเดียวรัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีฮาคารฟีดานออกมาให้สัมภาษณ์สำนักข่าวอนาโดลูของตุรกีเองเขาพูดประโยคที่ฟังเผินๆเหมือนโม้ว่าข้อตกลงเมกกะในทางเทคนิคก็เหมือนมาตรา 5 ของนาโต้นั่นแหละแต่พอฟังต่ออีก2ประโยคมันคนละเรื่องเลยครับตัวฟีดานเองบอกว่าในข้อตกลงนี้ไม่มีการเขียนระบุภัยคุกคามร่วมเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วระดับการช่วยเหลือรูปแบบวิธีการจะช่วยแค่ไหนจะส่งอะไรไปทั้งหมดต้องไปตัดสินกันในขั้นตอนการหารือร่วมก่อนไม่ใช่ว่าโดนยิงปุ๊บแล้วทุกคนต้องเข้าสงครามอัตโนมัติคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะมันเหมือนคุณเซ็นสัญญาค้ำประกันให้เพื่อนแต่ในสัญญาเขียนว่าถ้าเพื่อนโดนฟ้องเราจะนัดคุยกันก่อนว่าจะช่วยยังไงเนี่ยมันคือทางหนีทีไล่ชัดๆแล้วทำไมตุรกีกับปากีสถานต้องกักก็เพราะเป้าใหญ่ที่สุดในซาอุไม่ใช่ทหารไม่ใช่เมืองแต่คือโรงกลั่นกับท่อน้ำมันซึ่งมันโดนยิงได้ทุกวันไหนโดรนลำเดียวเข้าไปตกในโรงแยกก๊าซถ้าเขียนสัญญาแบบอัตโนมัติอังการากับอิสลามาบัดต้องประกาศสงครามกับใครสักคนทันทีทั้งที่ตุรกียังเป็นสมาชิกนาโต้ยังต้องคุยกับอเมริกาส่วนปากีสถานหันไปทางไหนก็มีอินเดียจ่ออยู่แล้วผมมองว่าเงื่อนไขหารือร่วมอันนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอนะฮะมันคือความจงใจเขาอยากได้ผลของการขู่โดยไม่ต้องรับต้นทุนของการรบประโยคเดียวนี้ทำให้ทุกฝ่ายที่คิดจะยิงซาอุต้องคิดหนักขึ้นแน่นอนแต่ถ้ายิงจริงๆก็ยังมีประตูหลังให้ทั้ง2ประเทศเดินออกมาได้แบบไม่เสียหน้าพูดง่ายๆก็คือเป็นพันธมิตรที่ขู่เก่งแต่ตอนลั่นไกยังต้องประชุมกันก่อนแล้วยิ่งมาดูเรื่องเงินกับกำลังพลที่ปากีสถานเอามาลงหุ้นคุณจะยิ่งเห็นว่าดีลนี้มันคิดค่าตัวกันเป็นตัวเลขจริงๆปากีสถานมีทหารประจำการอยู่ราว 660,000 นายบวกกำลังสำรองอีกกว่า 500,000 แล้วก็มีทหารปากีสถานประจำการอยู่ในซาอุดิอาระเบียอยู่แล้วราว 2,600 นายอันนี้ไม่ใช่ของใหม่นะฮะปากีสถานส่งกองพลไปช่วยดูแลซาอุแล้วตั้งแต่ยุค 80 แล้วทีนี้ริยาดจ่ายอะไรกลับ
เมษายนที่ผ่านมารัฐมนตรีคลังปากีสถานโมฮัมเหม็ด ออรังเซฟแถลงข้างเวทีประชุม IMF ว่าซาอุเติมเงินฝากใหม่อีก 3,000 ล้านดอลลาร์แล้วก็ต่ออายุเงินฝากก้อนเดิมอีก 5,000 ล้านล่าสุดสิ้นเดือนกรกฎาคมผู้ว่าธนาคารกลางปากีสถานจามิล อามัดยืนยันว่าก้อน 5,000 ล้านนั้นถูกต่อยาวไปถึงเดือนธันวาคมปีคศ 2028 เลยจากเดิมที่ต้องมาต่อกันทุกปีรวมแล้วปากีสถานถือเงินซาอุอยู่ในมือราว 8,000 ล้านดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็เกือบ 270,000 ล้านบาท 8,000 นะครับ 8,000 สำหรับประเทศที่ต้องต่อคิวขอ IMF ทุก 2-3 ปีเงินก้อนนี้คือออกซิเจนส่วนตุรกีก็ไม่ได้มาเปล่าเมื่อปีคศ 2023 ซาอุเซ็นซื้อโดรนอากินจีจากบริษัทไบกาของตุรกีซึ่ง CEO ฮาลุกไบรักตาประกาศเองว่านี่คือสัญญาส่งออกด้านกลาโหมและการบินที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สาธารณรัฐตุรกีต่อมาหัวหน้าอุตสาหกรรมกลาโหมตุรกีให้ตัวเลขว่ามูลค่าเกิน 3,000 ล้านดอลลาร์หรือราว 100,000 ล้านบาทแถมมีข้อตกลงย้ายลายผลิตไปทำในซาอุด้วยสรุปหน้าตาดีลก็คือซาอุจ่ายเงินปากีสถานส่งคนตุรกีส่งโดรนฟังดูลงตัวใช่ไหมฮะแต่มันมีของชิ้นหนึ่งที่ปากีสถานไม่ยอมใส่ลงในกล่องปากีสถานคือชาติมุสลิมชาติเดียวในโลกที่มีอาวุธนิวเคลียร์ตัวเลขจากสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มและรายงานนิวเคลียร์โน้ตบุ๊กระบุตรงกันว่าอยู่ที่ราว170ลูกและอาจขยับไปแตะ200ลูกภายในสิ้นทศวรรษนี้ทีแรกหลังเซ็นเดียวกับซาอุเมื่อกันยายนปีที่แล้วรัฐมนตรีกลาโหมปากีสถานคอวาจาอาซิฟให้สัมภาษณ์สถานี GOTV ทำนองว่าสิ่งที่เรามีขีดความสามารถที่เราครอบครองอยู่จะถูกทำให้พร้อมใช้ทั้งภูมิภาคตีความเป็นเสียงเดียวว่าหมายถึงร่มนิวเคลียร์ผ่านไปไม่กี่วันตัวคุณอาซิฟเองกลับลำบอกใหม่ว่าเรื่องนิวเคลียร์ไม่ได้อยู่ในสายตาไม่ได้อยู่ในภาพนี้ตกลงเอายังไงกันแน่ฮะแล้วกรอบของข้อตกลงเมกะถูกล็อกไว้เฉพาะการรบตามแบบคือรบด้วยทหารเครื่องบินเรือโดรนปืนเท่านั้นไม่ขยายร่มนิวเคลียร์ลงมาคลุมซาอุดิอาระเบียคุณผู้ชมครับถ้าถามผมว่าซาอุคุ้มไหมผมมองอย่างนี้นะในเชิงคำนวณล้วนๆริยาดจ่ายเงินหลักแสนล้านเพื่อซื้อความคลุมเครือเพราะต่อให้ไม่เขียนในกระดาษคนที่คิดจะโจมตีซาอุก็ต้องนั่งเดาอยู่ดีว่าปากีสถานมีของหนักอยู่100กว่าลูกและเขาจะเอาออกมาไหมความไม่แน่นอนตรงนี้แหละคือสินค้าที่ซาอุชื้อส่วนปากีสถานก็ได้เงินสดโดยไม่ต้องเสี่ยงถูกโลกตราหน้าว่าแจกนิวเคลียร์รวมความแล้วก็คือทั้งคู่ได้ในสิ่งที่ต้องการโดยไม่มีใครต้องเซ็นชื่อรับผิดชอบเลยสักคนแต่ความคลุมเครือแบบนี้แหละที่ทำให้เก้าอี้อีกตัวหนึ่งในห้องนั้นว่างลงเก้าอี้ที่ว่าคืออียิปต์ครับตัวเรื่องเดิมระบุว่าไคโรร่วมโต๊ะเจรจา4ฝ่ายมาตลอดมีการประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศทั้งที่ริยาดที่อิสลามาบัดและก็ที่ไคโรเองเมื่อกลางปีแต่พอถึงวันเซ็นจริงอียิปต์ไม่มาเหตุผลชั้นแรกที่ทุกคนนึกถึงคือสนธิสัญญาแคมป์เดวิดอียิปต์เซ็นสันติภาพกับอิสราเอลมาตั้งแต่ปลายยุค 70 แล้วรับความช่วยเหลือทางทหารจากอเมริกาต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ถ้าไคโรไปเซ็นสัญญาที่บอกว่าใครแตะพวกฉันรบด้วยทันทีมันจะไปชนกับสนธิสัญญาที่ถือมาเกือบ50 ปีทันทีเหตุผลชั้นที่2หนักกว่านั้นอีกคืออียิปต์กับตุรกีทะเลาะกันเรื่องทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกมานานตุรกีไปทำบันทึกแบ่งเขตทางทะเลกับลิเบียส่วนอียิปต์หันไปขีดเส้นเขตเศรษฐกิจเฉพาะกับกรีซ2เส้นนี้มันทับกันอยู่พูดง่ายๆคือแปลงนาที่เถียงกันอยู่ยังไม่จบแล้วจะให้มาอยู่ใต้สายบังคับบัญชาเดียวกันได้ยังไงแต่นี่ยังไม่ใช่ของแรงที่สุดของช่วงนี้นะฮะสำนักข่าว Middle East Eye ซึ่งอ้างแหล่งข่าวในซาอุถึง3รายงานว่าคนที่ไม่อยากให้อียิปต์เข้าร่วมอย่างน้อยก็ในตอนนี้ไม่ใช่ไคโรแต่คือริยาดเองทั้งที่ทางฝั่งของตัวฟีดานกับตุรกีเป็นฝ่ายผลักดันให้อียิปต์เข้ามาด้วยซ้ำฟลิกเลยครับจากภาพที่ว่าอียิปต์เดินหนีกลายเป็นว่าอาจมีคนกระซิบว่าเธอยังไม่ต้องมาก็ได้ส่วนคุณฟีดานก็ออกมาทาแป้งกลบทีหลังว่าประตูยังเปิดให้ไคโรเสมอแค่ต้องเคลียร์ปัญหาทางเทคนิคกันก่อนเอาละกลับเข้าเรื่องทีนี้มาถึงเรื่องที่ใกล้ตัวคุณผู้ชมที่สุดคือกระเป๋าตังค์ของเราเองถ้าข้อตกลงนี้ทำให้โรงกลั่นกับท่อน้ำมันของซาอุมีเกราะหนาขึ้นจริงความเสี่ยงสงครามลดลงจริงราคาน้ำมันโลกก็ควรจะนิ่งขึ้นแต่ความจริงตอนนี้คือมันยังไม่นิ่งเพราะตัวที่กดดันราคาอยู่ไม่ใช่เรื่องเมกะแต่คือช่องแคบฮอร์มุสกับศึกที่ยังไม่จบราคาน้ำมันดิบเบรนท์ยืนอยู่แถว$94ต่อบาร์เรลสูงกว่าปีที่แล้วเกือบ 40% บ้านเราจึงยังไม่ได้ลดราคาขายปลีกช่วงวันที่ 24-25 สิงหาคมนี้ดีเซลอยู่ที่38 บาทเศษต่อลิตรแก๊สโซฮอล์95อยู่ที่37 บาท 70 สตางค์ E20 อยู่ที่32 บาทเศษและเดือนนี้ปรับขึ้นมาแล้วหลายรอบที่ต้องรู้คือไทยเรานำเข้าน้ำมันดิบจากตะวันออกกลางราว 57% ของทั้งหมดและซาอุดิอาระเบียเป็นแหล่งนำเข้าเชื้อเพลิงอันดับ 3 ของไทยคิดเป็นเงินปีละเป็นแสนล้านบาท
เพราะแบบนี้เองทุกครั้งที่มีข่าวโรงกลั่นซาอุถูกยิงค่าข้าวแกงกับค่ารถบ้านเราขยับตามภายในไม่กี่สัปดาห์เสมอส่วนคนไทยที่ไปทำงานที่นั่นหลังฟื้นความสัมพันธ์เมื่อปี 2565 จากที่เหลืออยู่ 1,300 คนวันนี้ประมาณการกันว่ามีคนไทยทำงานในซาอุเกิน 20,000 คนแล้วทั้งช่างเชื่อมช่างก่อสร้างเชฟพยาบาลผู้ดูแลผู้ป่วยค่าแรงฝีมือเริ่มต้น 25,000 บาทขึ้นไปถ้าดีลนี้ทำให้ซาอุปลอดภัยขึ้นจริงคนกลุ่มนี้ได้ประโยชน์เต็มๆเพราะเมกะโปรเจกต์เดินต่องานไม่หยุดแต่ผมอยากให้มองอีกด้านด้วยนะฮะการเข้าเป็นสมาชิกพันธมิตรทางทหารมันแปลว่าซาอุเปลี่ยนสถานะจากคนที่ถูกยิงฝ่ายเดียวมาเป็นคู่กรณีที่มีชื่ออยู่ในสมการด้วยถ้าวันหนึ่งตุรกีหรือปากีสถานมีเรื่องซาอุก็ถูกลากเข้าไปได้เหมือนกันแล้วปมใหญ่ที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นซองเชิญที่ส่งไปบ้านศัตรูมันไปถึงไหนแล้วต้นเรื่องที่แชร์กันบอกว่าอิหร่านได้รับสัญญาณและหนังสือเชิญให้เข้าร่วมซึ่งถ้าเป็นจริงมันคือการพลิกกระดานทั้งภูมิภาคเพราะซาอุกับอิหร่านรบกันผ่านตัวแปรละ10 กว่าปีทั้งในเยเมนทั้งในซีเรียทั้งในเลบานอนเมื่อวานนี้เองสำนักข่าวอัลมายาดีนรายงานโดยอ้างหัวหน้าสำนักข่าวรัฐสภาอิหร่านว่าเตหะรานได้รับคำเชิญจริงและกำลังพิจารณาอยู่แต่วันเดียวกันนั้นโฆษกกระทรวงต่างประเทศอิหร่านเอสมาเอลีบาเกรีออกมาปฏิเสธว่ายังไม่ได้รับคำเชิญอย่างเป็นทางการยอมรับแค่ว่ามีการทาบทามให้คุยเรื่องความมั่นคงในภูมิภาคกันเท่านั้นตัวเลข2แหล่งชนกันแบบนี้ผมว่ามันบอกอะไรบางอย่างเองอยู่แล้วนะครับและวันเดียวกันนั้นอีกเหมือนกันจอมพลอาซิมมูเนียผู้บัญชาการทหารบกปากีสถานมีกำหนดเดินทางถึงกรุงเตหะรานคุณผู้ชมครับคนที่จะไปนั่งคุยกับอิหร่านไม่ใช่นักการทูตซาอุแต่เป็นนายทหารสูงสุดของประเทศที่ถือหัวรบนิวเคลียร์อยู่ในมือนี่ตอบคำถามที่ค้างมาตั้งแต่ต้นได้พอสมควรว่าการเชิญอิหร่านมันไม่ใช่มิตรภาพผมมองว่ามันคือการดึงเข้ามาเพื่อล่ามโซ่ครับตราบใดที่อิหร่านอยู่ข้างนอกเขายิ่งขันกลุ่มตัวแทนได้ตามใจแต่ถ้าเขาก้าวเข้ามานั่งในวงเดียวกันทุกครั้งที่กลุ่มตัวแทนของเขาเล็งลงกลั่นซาอุเขาจะกลายเป็นคนละเมิดสัญญาที่ตัวเองเซ็นทันทีเท่ากับซาอุมัดมือคู่แข่งด้วยกระดาษ1 ใบถูกกว่าระบบป้องกันภัยอากาศเยอะส่วนที่ว่าเป็นหมาของ MBS ในการเอาตุรกีกับปากีสถานไปเป็นเกราะกันไม่ให้อิสราเอลถล่มโรงงานนิวเคลียร์อิหร่านนั้นผมว่าโอกาสน้อยกว่าเพราะกลไกหารือร่วมที่คุณฟีดานพูดไว้เนี่ยมันแปลตรงโตไม่มีใครถูกลากเข้าสงครามอัตโนมัติอยู่แล้วเกราะที่ไม่ทำงานทันทีมันก็ไม่ใช่เกราะถ้าอยากรู้ว่าข้อตกลงเมกะเป็นแค่สัญญาณเริ่มต้นหรือเป็นของจริงที่เปลี่ยนดุลอำนาจให้จับตา2 อย่างนี้พอ1คือตัวบทเต็มของข้อตกลงที่ยังไม่มีใครได้เห็นกับการเข้าสภาตุรกีเพื่อขออนุมัติและ2คือคำตอบที่เตหะรานจะให้กับจอมพลมูเนียถ้าอิหร่านตอบรับจริงแผนที่ตะวันออกกลางที่เราท่องกันมา40 ปีต้องฉีกทิ้งทั้งแผ่นแต่ถ้าเงียบหายไปเฉยๆกระดาษที่เมกะแผ่นนั้นก็จะมีค่าเท่ากับรูปถ่ายหมู่สวยๆใบหนึ่งเท่านั้นเอง